그때 라오스에서 오신 형제들과 함께 전도 수련회를 하고요. 오후에는 전도 직장을 돌렸습니다. ในเวลานั้นนะครับก็พี่น้องที่มาจากเราด้วยงานกับการฝึกประกาศนะครับแล้วก็ตอนบ่ายที่จะเจ็บใบโพลิโอนะครับ 네, 그래서 5년 만에 옮겨진 예배당으로 와서 또 여러분들 될 수 있도록 인도해 주신 하나님께 감사를 ก็ 드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่หลังจาก5 ปีแล้วนะครับจะนำให้คิดจักที่ใหญ่มาตรงนี้นะครับแล้วก็พบกับพี่น้องด้วยนะครับ 오늘 함께 교제할 주제는 하나님의 의라는 주제입니다. ก็วันนี้จะพูดถึงแบ่งบานให้กับพี่น้องเป็นความชอบธรรมของพระเจ้านะครับ 우리 로마서 1장 17절 말씀을 같이 한번 ให้ 보겠습니다. เราเปิดดูคำโลมนะครับโลมบทที่1นะครับ 같이 한번 읽어보겠습니다. โลมบทที่1นะครับโลมฉบับโลมนะครับโลมบทที่1ข้อที่17นะครับอ่านด้วยกันทุกคนนะครับเชิญครับ เพราะว่าในธรรมะที่เราได้สำเร็จโดยน้ำต้นก็ความเชื่อสุดท้ายก็ความเชื่อตามที่พระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าคนชอบธรรมจะมีชีวิตดำเนินโดยความเชื่อ 예, 복음에는 하나님의 의가 나타나서라고 말씀하고 있습니다. ที่ว่าเข้าโฆษณาความชอบธรรมของพระเจ้าได้แสดงออกนะครับ 또한 믿음으로 믿음에 이르게 하나니라고 말씀하고 있습니다. โดยเริ่มต้นก็ความเชื่อสุดท้ายก็ความเชื่อนะครับ 믿음으로 믿음에 이르게 한다는 말은 ก็พูดถึงที่เริ่มต้นก็ความเชื่อและสุดท้ายก็เป็นความเชื่อคือ 믿음으로 시작해서 믿음으로 끝난다는 얘기입니다. คือว่าเริ่มต้นเป็นความเชื่อนะครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นความเชื่อนะครับ 그리고 하나님의 의는 복음 안에서만 나타납니다. คือว่าความชอบธรรมของพระเจ้าแสดงให้เป็นกิตติคุณของพระเจ้านะครับ 사랑하는 여러분, พี่น้องที่รักนะครับ 복음이란 무엇입니까? พระกิตติคุณของพระเจ้าคืออะไรนะครับ 어제도 허인욱 강사님께서 복음을 전해주셨습니다. ก็เมื่อวานนะครับอาจารย์อ๋อที่จะให้ประกาศให้กับเรานะครับ 이 로마서에서 복음이란 무엇인가를 우리에게 밝히 말씀하고 있는데요. ฉบับลงคือว่าพระกิตติคุณของพระเจ้าคืออะไรนะครับ 바로 로마서 1장 2절입니다. ลงบทที่1ข้อที่2นะครับ 여기 보면 아들에 관하여라고 말씀하고 있습니다. ก็พูดถึงที่นี่บอกว่านะครับคือข้าวประเสริฐที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ลงหน้าโดยเพื่อศาสนาพยากรณ์ของพระองค์ในพระคัมภีร์อันบริสุทธิ์นะครับ 또 3절에도 그의 아들에 관하여라고 기록하고 있습니다. และข้อที่3ก็เป็นพูดถึงเป็นบุตรของพระเจ้านะครับ 9절에도 내가 그의 아들의 복음 안에서라고 말씀하고 있습니다. และข้อที่9ก็เช่นเดียวกันนะครับ 참으로 놀라운 말씀입니다. อันนี้เป็นคำที่ยิ่งใหญ่นะครับ 한마디로 복음은 아들에 관한 이야기입니다. คือว่าข้าวประเสริฐของพระเจ้านั้นเป็นเรื่องเราเป็นบุตรของพระเจ้านะครับ 그럼 하나님의 아들이 무엇을 했습니까? คือบุตรของพระเจ้าทำอะไรกับเรานะครับ 이 복음에는 네 가지 기둥이 있습니다. คือว่าพระกิตติคุณของพระองค์ก็มีเสาที่ใหญ่เสาหลักที่ใหญ่คือ4อย่างนะครับ 첫 번째는 อย่างแรกนะครับ 예수님은 하나님의 아들이시다. พระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้านะครับ 두 번째는 อันที่สองนะครับ 예수님이 십자가에서 우리 죄 때문에 피 흘려 들어가셨다. ก็พระเยซูยอมสู้สิ้นพระชนในไม้กางเขนเพื่อเรานะครับ 세 번째는 อันที่สามนะครับ 예수님이 나를 의롭다 시켜서 3일 만에 부활하셨다.
พระองค์ทรงให้เราเป็นคนชอบธรรมนะครับและฟื้นขึ้นจากความตายนะครับ 네 번째는요. ประการที่สี่นะครับ 예수님은 저와 여러분들의 주님이 되셨다는 것입니다. พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านและข้าพเจ้าด้วย 주님이라는 말은 그 예수님이 저와 여러분들의 주인이다, 왕이다 이런 말입니다. คือพูดถึงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าคือความหมายว่าเจ้าในชีวิตท่านทั้งหลายและเรานะครับใช่ไหมครับ 그리스도인은 그래서 내 마음대로 사는 것이 아니라 เลยชีวิตของคริสเตียนไม่ได้ตามใจของตนนะครับ 하나님의 뜻대로 사는 사람들입니다. ก็เลยตามพระประสงค์ของพระองค์นะครับ 예. 참 복음은요. คือว่าประกาศเข้าเปอร์เซนเทนะครับ 처음부터 끝까지 เริ่มต้นและสุดท้ายนะครับ 하나님이 예수님을 통해서 나에게 하신 일을 믿는 것입니다. คือว่าเราเชื่อพระเจ้าทรงทำอะไรกับเรานะครับ 그분이 우리를 위해서 무엇을 พระ 하셨습니까? เจ้าทรงทำอะไรกับเรานะครับ 다 이루셨습니다. สำเร็จแล้ว 우리가 전하는 복음은 다 이루신 복음을 전하는 คื 것입니다. อว่าเราประกาศเข้าเปอร์เซ็นต์ให้เก่ใครก็แล้วแต่นะครับ คือว่าให้สำเร็จแล้วนะครับ 하나님이 예수님을 통해서 나에게 행하신 일을 믿음으로 말미암아 우리가 변화된 사람이 되었습니다. คือว่าชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงโดยพระเจ้าทรงทำอะไรกับเราโดยทั้งพระคริสต์นะครับ 이 변화된 신분, 이 변화된 정체성을 아는 것이 สิ่งที่เราควรจะรู้เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิต 복음을 제대로 아는 사람입니다. คือว่าเราเข้าใจเข้าประสบของพระองค์นะครับ 저희들이 저와 여러분들이 어떤 사람으로 어떤 신분으로 변했습니까? คือว่าท่านทั้งหลายและข้าพเจ้านั้นจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร 우리는 하나님의 자녀들이 됐습니다. เราเป็นฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้านะครับ 우리는 영생을 얻었습니다. เราได้มีชีวิตนิรันดร์แล้ว 우리는 죄에서 구원을 받았습니다. เราจะพ้นจากความบาปนะครับ 이제 하나님의 나라가 저와 여러분들 안에 돌에 임했습니다. คือว่าอาณาจักรแห่งสวรรค์นั้นเข้ามาในชีวิตของท่านและข้าพเจ้าด้วย 그리고 예수님과 나는 하나로 연합된 자가 됐습니다. และพระเยซูและเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วนะครับ 포도나무와 가지와의 관계인데요. คือว่าเท่าองุ่นกับเป็นกิ่งนะครับ 포도나무의 돌포도나무 가지가 접목이 됐습니다. คือว่ามีกิ่งที่ให้มาต่อเชื่อมกับเท่าองุ่นนะครับ 이제는 돌포도나무 줄기에서 생명을 얻는 가지가 아니라 예수라는 포도나무 줄기에서 생명을 공유받는 사람이 ก็ 됐습니다. ต่อกิ่งแล้วคือว่าเราจะพ้นจากอันเก่าไม่ได้ 우리 로마서 6장을 한번 보겠습니다. ให้เราไปดูโรมบทที่6นะครับ 로마서 6장을 보게 되면요. ในฉบับโรมบทที่6นะครับ 하나님의 복음을 하나님의 의를 얻은 내가 여러분들이 누구냐 하는 것을 밝혀주고 ที่ 있습니다. นี่พูดถึงเราเป็นผู้ใดคนที่ได้รับความชอบธรรมแล้วนะครับ 우리가 구원받기 전에는 아담의 사람이었습니다. ก่อนที่เราได้รับความรอดนั้นเราเป็นฝ่ายอาดัมนะครับ 우리가 구원받기 전에는 옛사람 그 자체였습니다. คือว่าเรายังไม่ได้รับความรอดนั้นเป็นคนเก่านะครับ 그렇기 때문에 구원받지 않은 사람은 그냥 다 죄인이라고 이렇게 เล 읽었습니다. ยคนที่ยังไม่ได้รับความรอดนั้นเป็นคนบาป 그런데 구원받고 나서는요. หลังจากได้รับความรอดแล้ว 우리 안에 두 개의 신분이 공존하게 됐습니다. เรามีฐานะที่มี2อย่างเอามาในติดตัวเอาไว้นะครับ 구원받고 나니까
옛사람이 있고 새사람이 있습니다. คือเมื่อได้รับความรู้แล้วเราเป็นชีวิตอดีตกับเป็นชีวิตใหม่นะครับอยู่ในตัวเดียวกัน 구원받기 전에는 율법 아래 매인바되었는데 ก่อนที่ได้รับความรอดก่อนนะครับเราพุ่งมัดกับเป็นเรื่องความบาป 구원받고 나니까 하나님의 은혜 안에 거하는 자가 됐습니다. หลังจากได้รับความรอดแล้วเราอยู่ใต้อำนาจพระคุณของพระองค์นะครับ 그리고 구원받는 사람에게는 두 가지 성품이 있습니다. 속성이라고 하죠. และ 속성. ลักษณะที่คนที่ได้รับความรอดมีสองอย่าง 육체 즉 죄의 속성이 있고요. คือหนึ่งอย่างคือเป็นเนื้อหนังของความบาปนะครับ 의의 속성이 있습니다. และอีกอย่างหนึ่งเป็นชอบธรรมนะครับ 믿는 자 안에는 두 마리의 개가 강아지가 있습니다. อยู่ในคนที่เชื่อในพระเยซูนั้นอยู่ในมีสองอย่างนะครับ 한 마리의 강아지는 블랙 검은 강아지고요. คือว่าเขาเรียกว่าเขาอุปมาว่าเป็นสุนัขนะครับสุนัขเขานะองค์เดียว 검은 개 하나는 검은 개고 เป็นมีสุนัขที่ตามนะครับแล้วก็สุนัขที่เขานะครับ 한 마리는 하얀 개. 두 마리 개가 우리가 숨이 끊어진 날까지 전쟁을 합니다. คือว่าสุนัขมีสองตัวตามกับเขานี่สงครามไหนติดตัวไหนชีวิตของเราตลอด 그럼 이 검은 개를 이길 수 있는 방법은요. คือว่าเราจะชนะได้เป็นสุนัขที่ดำสีดำ 하나님의 의를 바르게 깨달아야 됩니다. คือว่าเราควรจะต้องการเข้าใจความชอบธรรมของพระเจ้านะครับ 하나님이 예수님을 통해서 나에게 행하신 이 일을 바르게 깨달아야 됩니다. คือว่าเราเข้าใจพระเจ้าทรงโดยทั้งชีวิตของพระเยซูให้กับเรานะครับ 이걸 깨닫게 되면 เมื่อเราเข้าใจเรื่องนี้แล้ว 신앙생활이 이제 나의 힘이나 나의 노력이나 나의 의로 행하는 것이 아니다라는 것을 깨닫게 되는 것입니다. เขาเข้าใจการดำเนินชีวิตในพระเยซูนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเองนะครับ 오직 하나님이 주시는 힘으로 하나님이 공급하는 능력으로 사는 자들이 바로 그리스도인이라는 것이죠. คือว่าคริสเตียนต้องเป็นที่เขามีรับความพลังของพระเจ้านะครับ 믿는 자들은요, 예수님이 하신 일 덕분에 사는 사람들입니다. คือว่าคนที่เชื่อในพระเยซูนั้นตามที่พระเยซูทำอะไรกับเรานะครับ 예수님이 태어나고 들어가실 때까지 그분이 행하신 모든 일들은 พระเยซูตั้งแต่วันเกิดใหม่จนถึงจะสิ้นพระชนม์นะครับ 나를 위함입니다. เพื่อท่านนะครับ 그래서 그분 안에서 우리는 구원을 이루어 나가는 것입니다. เลยเราในพระคริสต์จะดำเนินชีวิต 그거를 성화라고 합니다. ต่อไปคือให้เราเป็นตามที่สภาพของพระเจ้านะครับ 로마에서 강조하는 말씀은 ที่ในฉบับโรมต้องเน้นว่า 이신 칭의를 강조합니다. คือว่าคือโดยความเชื่อเท่านั้นที่เราได้รับความรอดนะครับ 우리가 예수님을 믿게 되면 เมื่อเราเชื่อพระเยซูนั้น 하나님이 우리에게 너는 의롭다라고 법적으로 선언하는 것입니다. พระองค์ทรงตราว่าท่านเป็นคนชอบธรรม 내가 내 자신을 나는 의인이야라고 선언하는 것이 아니라 ไม่ใช่เป็นความกล้าเราว่าเราเป็นคนชอบธรรมนะครับ 하나님이 예수님을 통해서 행하신 그 일로 말미암아 우리를 의롭다라고 일컫는 것입니다. พระเจ้าตั้งไว้โดยทั้งชีวิตของพระเยซูและตรัสเรานะครับ 갈라디아서는요 ในคาลาเทียนะครับ 이신 득의를 강조하고 있습니다. คือว่าความเชื่อที่เราได้รับกันนะครับ 예수 믿게 되면 하나님의 의가 내 안에 임하는 것입니다. 얻을 득자 임하는 것입니다. เราเชื่อพระเยซูนั้นต้องมีการรับจากพระเจ้านะครับ 오래전에 마르틴 루터라는 독일의 신부가 있었습니다. เป็นที่คนหนึ่งนะครับเขาชื่อเป็นมาร์ตินลูเทอร์นะครับ 그분은 종교개혁을 통해서
신앙생활이 형식적인 것이 아니라 영적인 이 신앙을 우리에게 갖게 해준 개혁자입니다. คือเขาเป็นปฏิรูปที่ให้ความเชื่อเท่านั้นที่เราสามารถเชื่อพระเยซูได้นะครับ 그랬다고 말이 듣는다가 처음부터 모든 것을 깨달은 건 아닙니다. คือว่ามาร์ตินลูเทอร์นั้นเขาเชื่อพระเยซูแล้วทันที่เป็นที่เข้าใจทั้งหมดไม่ใช่นะครับ 그러나 적어도 그분은 우리에게 영적 세계의 문을 여는 원리를 알려줬습니다. แต่เขาสอนให้เป็นลักของที่เราเชื่อได้ยังไงนะครับ 그것이 바로 하나님의 의입니다. นี่คือเราเรียกว่าความชอบธรรมของพระเจ้านะครับ 율법 안에는 하나님의 공의가 있습니다. คืออยู่ในพระราชบัญญัตินั้นมีความชอบธรรมของพระเจ้านะครับ 공의라는 말은 힘든 대로 거둔다는 말입니다. คือว่าความชอบธรรมคือแล้วแต่เราปลูกไว้ก็ได้มีผลนะครับ 하나님의 칭의는 คือความชอบธรรมของพระองค์นั้น 우리에게 일방적으로 사랑을 은혜를 베푸는 원리입니다. คือว่าพระเจ้าเมตตาให้เรานะครับ 기독교 신앙에는 두 가지 원리가 있는데요. ความเชื่อในพระคริสต์นั้นเป็นมีหลักคำสอนใหญ่สองอย่างนะครับ 하나는 이 성경입니다. 홀리 바이블 성경이고요. คือว่าเป็นพระคำไบเบิลนะครับ 두 번째는 이 홀리 바이블을 여는 문이 있는데 바로 그것이 믿음이라는 것입니다. คือว่าเราจะเปิดเผยได้ที่เป็นมีประตูนะครับคือว่า 믿음. เป็นความเชื่อนะครับ 그런데 성경을 믿음으로 문을 여는데요. 열쇠가 필요합니다. คือว่าเมื่อเราจะเปิดเผยพระวจนะของพระเจ้านั้นต้องมีกุญแจนะครับกุญแจบอก 바로 그것이 예수 그리스도입니다. กุญแจคือเป็นพระเยซูคริสต์นะครับ 예수는 우리에게 가장 좋은 것을 주시기를 원하십니다. พระเจ้าประทานให้สิ่งที่ดีให้กับเราทั้งหลาย 그래서 그분이 이 땅에 오신 เล 것입니다. ยพระองค์ทรงเสด็จลงมานะครับ 세상 종교는요. ศาสนาในโลกนี้นั้น 우리 보고 열심히 살라 พยายามต่อสู้นะ 또 선한 삶을 살라 ชีวิตของเขาเป็นการทำดีให้คุณ 때로는 고행을 하고 살아라 ต้องที่โอดต่างๆในชีวิตของต้อง 연약한 사람들은 이거를 지킬 수가 없습니다. คือว่ามนุษย์เราทุกคนมีออแนแต่ปฏิบัติตามเรื่องนี้ไม่ได้ 이것이 세상 모든 종교의 시스템입니다. นี่คือเป็นระบบของศาสนาทุกอย่างในโลกนี้นะครับ 모든 출발이 나로부터 시작합니다. คือว่าเริ่มต้นที่เป็นกฎต้นกำหนดเองนะครับ 그러나 하나님의 비밀인 복음은요. แต่ความลับของพระเจ้าคือพระคิดพระการเข้าพระเสนั้น 우리에게 할 일을 제시하지 않습니다. ไม่อนุญาตที่สิ่งที่คุณจะควรจะทำอะไรกับพระเจ้านะครับ 하나님이 일방적으로 내려주신 것입니다. นี่คือเป็นไฟเดียวมาจากสวรรค์นะครับ 그래서 복음을 은혜라고 말하는 것입니다. เลยเราเรียกได้ว่าพระคุณนะครับ 근데 이런 놀라운 이 비밀을 우리가 누리기 위해서는 바로 하나님 말씀으로 들어가야 แต่ 되는 ชี 거죠. วิตของเราชื่นชมได้เรื่องนั้นโดยพระคำของพระองค์เท่านั้นนะครับ 이 기록된 말씀을 내 것으로 취하는 것입니다. คือว่าพระคำนี้บันทึกไว้แล้วนะครับ แต่เอามาในอยู่ในเก็บไว้ในใจของท่านนะครับ 내 것으로 주장하는 것입니다. คือว่าสิ่งที่เป็นของเรานะครับ 이것이 로마서 6장의 이야기입니다. นี่คือเป็นพูดถึงเป็นฉบับลงบทที่6นะครับ 로마서 6장 2절에 보니까요. ลงบทที่6ข้อ2นั้น 죄에 대하여 우리가 죽었다. ที่นี่บอกว่าเราตายที่ความบาปนะครับ 그런데 여기 한 가지 비밀이 있습니다. แต่ที่นี่มีความลับเรื่องอย่างนะครับ 우리가 구원을 받기 위해서는 เมื่ออยากได้รับความรอดนั้น 예수님이 나를 위해서 십자가에 빌려 들어가셔야 하는 겁니다. ก็พระเยซูคริสต์ยอมสูญสิ้นพระชนเพื่อท่านนะครับ 그
근데 구원받고 나서 그리스도인의 삶은 แต่เราได้รับความรอดแล้วคือหมายความว่าชีวิตของคริสเตียนนั้น 예수님이 나와 함께 죽었고 나와 함께 부활했다는 것을 믿는 신앙입니다. คือมีความเชื่อที่พระองค์ทรงยอมสู้สิ่งยอมสู้สิ่งพระชนด้วยกันกับเราและฟื้นคืนจากความตายด้วย 예, 나와 함께 เราด้วยกัน 이 사실을 우리가 알아야 됩니다. แล้วเราควรจะรู้เรื่องนี้นะครับ 그래서 6절에 보니까요. เขาเที่ยวบอก 6절 ว่านะครับ 우리가 알거니와 그랬습니다. ที่นี่บอกว่าเรารู้แล้วว่า 저와 여러분들이 알아야 됩니다. เหตุฉะนั้นท่านและข้าพเจ้าควรจะรู้นะครับ 이거는 우리가 알거니와라는 말은 구원받은 분들에게 지금 말씀하고 있습니다. คือหมายถึงว่าคนที่ได้รับความรอดแล้วบอกกับเรียนกับคนที่ได้รับความรอดนะครับ 우리의 옛사람이 예수와 함께 십자가에 못 박혔다. คือว่าเราทุกตรงชีวิตเก่านั้น 예수와 함께 십자가에 못 박혔다. เราทุกไม่รังเกียจด้วยกันกับพระเยซูนะครับ 이제 죄의 몸이 죽었다. คือว่าความรักที่ไกลเรานั้นตายแล้ว 옛사람도 죽었다. 이제 같은 겁니다. ชีวิตเก่าตายแล้วคือความไม่เดียวกันนะครับ 그런데 구원받고 나서 หลังจากได้รับความรอดแล้วนะครับ 죄에게 종로타는 경우가 많이 ก็ 있습니다. บางครั้งเราจะเป็นที่ว่าเราเป็นทาสของความบาป 방수원. 이 복음을 몰라서 그런 겁니다. คือว่าเขาไม่รู้ว่าเขาประเสริฐของพระองค์แท้จริงอะไร 하나님의 의를 바르게 깨닫게 되면 ถ้าเราเข้าใจความชอบธรรมของพระเจ้านั้น 은혜의 시스템 안에 들어오게 됩니다. เราจะเข้ามาในระบบของพระองค์ 나의 노력과 나의 애씀을 멈추게 됩니다. คือว่าเราหยุดเป็นการกระทำคงต้นเล็กชีวิตเก่า 하나님이 주시는 힘으로 살아갑니다. คือการดำเนินชีวิตโดยพลังที่มาจากพระเจ้านะครับ 이것이 복음 이야기입니다. นี่คือเป็นกิตติคุณของพระ 이 เจ้า 사실을 알아야 됩니다. เหตุฉะนั้นควรจะท่านรู้เรื่องนี้ 이 안다는 말은요, คือมีรู้แล้วว่าคืออะไร 지식적으로도 알아야 되고 คือว่าเรารู้เป็นใช้สมองนะครับ 체험적으로도 알아야 됩니다. ต้องมีประสบการณ์ด้วย 두 번째는요, 간주해야 됩니다. 여겨야 됩니다. แล้วอย่างที่สองคือว่าเราต้องยอมรับแล้วด้วยนะครับ 이것이 11절 말씀인데요. นี่คือเป็นข้อที่11นะครับ 이와 같이 너희도 너희 자신을 죄에 대하는 죽은 자로 알아야 됩니다. ที่นี่บอกว่าเหมือนกันเช่นนั้นแหละท่านทั้งหลายจงถือว่าท่านได้ตายต่อบาปและมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า 우리 그리스도인은 죄에 대하여 죽은 자다. คือว่าชีวิตของคริสเตียนสำหรับตายแล้วต่อความ 이 บาป 말씀은요, 공장문이 굳어나서 폐쇄했다, 망했다 이런 말이에요. คือความหมายตายต่อบาปคือความหมายว่าโรงงานปิดประตูแล้วปิดบัญชีแล้วนะครับปิดบริษัทแล้ว 그렇기 때문에 그 공장을 통해서는 더 이상 물건을 생산할 수가 없는 คือว่าโรงงานที่นั้นต่อไปโรงงานที่นั้นไม่สามารถผลิตสิ่งของต่างๆไม่ได้ 이게 죄에 대해 죽었다는 นี่คือว่าเราตายต่อความบาปความหมายนี้นะครับ 그런데 예수 안에서 하나님께 대하여는 살아있는 자로 여길지어다. แต่ต่อพระเจ้าในพระเยซูนั้นเรามีชีวิตแล้ว 죄에 대하여는 죽은 자고 예수 안에서는 살아있는 자로 간주해야 됩니다. ต่อบาปนั้นเราตายแล้วแต่ต่อพระเจ้านั้นเรามีชีวิตนะครับ 이 비밀을 깨달아야만이 승리 안에 삶을 살 수가 있는 거예요. ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้แล้วชีวิตของเรานะครับเป็นสิ่งที่ดีมีเป็นอย่างที่ดีนะครับ
그 다음에 세 번째는요, ประการที่สามนะครับ 13절입니다. ข้อที่13นะครับ 옛날에는 우리의 지체를 불의의 병기로 드렸습니다. คือว่าที่นี่13ว่าเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเราจะเป็นเครื่องบูชาใช้ในการถางนะครับ 이제는 의의 병기로 드려야 되는 겁니다. แต่วันนี้นะครับวันนี้เราต้องเพื่อเป็นเครื่องมือใหม่นะครับ 이것은 내가 คือชอบ 선택한 ทำนะครับ 이것은 내가 선택한 것입니다. คือนี่เป็นการเลือกของเรานะครับไม่ใช่ของพระเจ้า 구원받기 이전에는 내가 율법의 행위로 살려고 애를 썼습니다. เมื่อก่อนเรายังไม่ได้รับความร้อนนั้นนะครับ เราจะพยายามต่อสู้เป็นความชอบธรรมของตัวเองนะครับ 이제 하나님의 사랑을 깨닫고 나서는 เมื่อเราเข้าใจความรักของพระเจ้าแท้ 하나님이 주시는 힘으로 사는 자로 바뀌었습니다. คือว่ามันดำเนินชีวิตของเราต้องมีพลังมาจากพระเจ้า 이것을 은혜 삶의 원리라고 합니다. นี่คือเป็นที่ชีวิตรักชีวิตพระคุณของพระองค์นะครับ 이제는 더 이상 나의 힘으로 나의 노력으로 사는 자들이 아닙니다. คือว่าตั้งแต่นี้ไปนั้นไม่ได้การดำเนินชีวิตตั้งแต่นี้ไปชีวิตของเรานั้นไม่ได้เป็นมีความพลังของต้นนะครับ 우리는 하나님의 은혜로 사는 자들입니다. เพราะว่าคริสเตียนนั้นโดยชีวิตของเขาต่ำเนื่องกับพระคุณของพระองค์ 그러기 위해서는 우리가 한 가지를 좀 배울 필요가 있는데요. ถ้าเราทำได้นั้นต้องมีเรียนรู้หนึ่งอย่างนะครับ 기원전 신앙과 기원 후 신앙을 알아야 คือ 됩니다. ว่าเรารู้เป็นกลของพระเยซูและหลังบังเกิดของพระเยซูด้วยนะครับ 기원전 신앙을 BC 신앙이라고 합니다. คือว่าก่อนพระเยซูคริสต์ BC คือก่อนพระเยซูคริสต์ before Christ นะครับ 기원 후 신앙을 AD 신앙이라고 합니다. คือว่าหลังบังเกิดของพระเยซูเราเรียกว่า AD นะครับ 기원전 신앙을 율법주의라고도 말할 수가 คื 있습니다. อว่ากับ BC คือก่อนพระเยซูคริสต์นั้นเป็นที่เป็นตามเป็นพระราชบัญญัตินะครับ 기원 후 신앙은 은혜적 삶인 หลั 것입니다. งบังเกิดของพระเยซูนี้เป็นยุคพระภูมินะครับ 기원전 신앙은 내가 노력해야 되고 율법을 지켜야만이 하나님께 복을 받을 수가 있었습니다. ก่อนบังเกิดของพระเยซูนั้นเราทำตามพระราชบัญญัติและเราปฏิบัติตามและชอบทำได้ 근데 우리가 한 가지 알아야 될 중요한 사실이 있습니다. แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะเรารู้นะครับ 아담 안에서 태어난 모든 사람은 전부 다 육신일 뿐입니다. คือว่าเราบังเกิดจากในเชื้อสายอาดัมนั้นทุกคนเป็นคนบาป 육신이 아무리 애를 쓰고 노력하고 정성을 들여도 역시 육신입니다. เป็นเนื้อหนังทุกอย่างที่ความพยายามพัฒนาขึ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็มากกว่านั้นไม่ได้ 우리는 이제 새 사람으로만 살아가야 됩니다. แต่ชีวิตของเราต้องให้เป็นใหม่ๆนะครับ 옛날에 나는 이미 십자가에서 죽었습니다. เมื่อก่อนเราตายด้วยการให้ไม้กางเขนของพระเยซูนะครับ 우리는 새로운 피조물이 됐습니다. เราเป็นทุกสร้างใหม่แล้วนะครับ 그래서 우리는 새 생명으로만 살아가야 될 그런 사람들인 ด้ว 것입니다. ยชีวิตของเราต้องเป็นดำเนินกับสร้างใหม่ๆนะครับ 새 생명의 사람들이 율법을 청구하면 하나님이 마음을 아파하는 겁니다. คือว่าพระเจ้าจะเจ็บปวด ผู้ 여러분, ใดที่สร้างใหม่แล้ว แต่ใช้ชีวิตของเขาเป็นอันเก่านะครับ 말씀을 정리하면서 ก็สรุปนะครับ 복음에다가 복음 플러스 복음에다가 율법주의를 혼합하면 คือว่าที่ว่าคือพระคิดที่คุณเมื่อให้เป็นพระราชบัญญัตินั้น 거짓 복음인 것입니다. เป็นพระคิดที่คุณที่เทียมแทนนะครับ 고린도후서 13장에 분명히 나와 있습니다. 거짓 복음. ใน
ส่งโครินธ์บทที่13ข้อ5นี้บอกให้ชัดเจนแล้วนะครับ 복음 플러스 พระคิดที่คุณหมวก 신비주의를 첨가해도 คือว่าเพิ่มให้เป็นรักษาโรคและอัศจรรย์เกิดขึ้น 거짓 복음인 것입니다. นี่คือเป็นพระคิดที่คุณเป็นเทียมแทนนะครับ 방언을 해야만이 구원을 받는다든가 มีใครที่บอกว่าเราสามารถพูดภาษาแปลกๆได้ก็ได้รับความรอด 입신을 해야만이 구원을 받는다든가 그러니까 붙이면 이제 넘어지고 อ๋อที่มีพวกที่มีคนที่เป็นผู้นำจะสัมผัสทั้งแล้วก็เขาลงไป 그 다음에 신유를 복음에다가 신유를 첨가해야만이 หวังมูและรักษาโรคได้ 구원을 받는다고 말하는 것은 전부 다 거짓 복음인 것입니다. ถ้าเป็นเช่นนั้นนะครับเช่นนั้นนี้เป็นคิดที่คุณเป็นปลอมนะครับคือว่าเป็นเทียมแทนนะครับ 처음부터 끝까지 다 은혜입니다. คือว่าทุกอย่างมีพระคุณเท่านั้น 우리가 로마서 10장 1, 2, 3절을 보게 되면요. ลงบทที่10ข้อที่1 2 3ว่า 유대인들은 정말 독실한 종교인들입니다. คือว่าชาวยิวนั้นเป็นศาสนาที่เป็นศักดิ์ซื่อนะครับ 누가 봐도 흠잡을 데가 없는 그런 독실한 자들입니다. เราไม่สามารถจับนี้ของเขาได้ 근데 하나님은 뭐라고 말했습니까? แต่พระเจ้าจะไม่เหมือนเรา 너희는 너의 의를 행하고 ท่านก็เป็นปฏิบัติตามเป็นชอบธรรมของตน 나의 의를 행하지 아니하는도다. ไม่ปฏิบัติตามเป็นความชอบธรรมของพระเยซูนะครับ 이게 중요한 말입니다. นี่คือเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ 기독교인들의 문제점이 คือ 뭐냐면 ปัญหาที่คริสเตียนปัจจุบันนี้นะครับ 뭔가 열심히 해가지고 하나님을 기쁘시게 하려고 하는 마음을 갖고 คือ 있습니다. ว่าการปฏิบัติตามของเราเพื่อให้ความชื่นชมของพระเจ้า 그러니까 아무리 열심히 살고 선한 삶을 산다할지라도 여전히 육신입니다. แม้เราจะพยายามสักซื่อและพยายามจริงๆคือเป็นการผลที่เป็นเนื้อหนังอย่างเดียว 우리는 하나님이 주신 의로만 사는 자들입니다. คือว่าคริสเตียนคือคนที่รับพระคุณอย่างเดียวนะครับ 이 마르틴 루터도 이 하나님의 의를 깨닫기 전에는요 มาร์ตินลูเตอร์คือเข้าใจที่ไปสวรรค์ก็โดยความเชื่อนะครับ 하루에 7번씩 예배를 드리고 เขานมัสการวันละ7 ครั้ง 항상 금식하고 기도했습니다. เขาอดอาหารและอธิษฐานด้วย 계단을 무릎으로 기어서 올라갔습니다. และเขามีกระลงขึ้นไปเป็นบันไดด้วยนะครับ 그래서 남들과 비교했을 때 의가 충만한 사람이었습니다. และเขานี่เปรียบเทียบกับความเชื่อของคนอื่นนั้นดีกว่า 그러다가 하나님의 의를 발견하게 됩니다. เขาหาได้พบแล้วความชอบธรรมของพระเจ้านั้น 그래서 종교개혁이 일어난 것입니다. เลยเขาจะเป็นปฏิรูปเป็นคริสเตียนได้ 그래서 마르틴 루터가 이 하나님의 의를 깨닫기 전에 ก่อนถึงมาร์ตินลูเตอร์ที่เข้าใจเรื่องความเชื่อโดยฐานไปสวรรค์ได้เป็นความเชื่อเท่านั้น 수도 원장이 마르틴 루터를 로마에 쉽게 말하면 심부름을 보냈습니다. คือว่าเป็นหัวหน้าที่นั่นให้ส่งไปที่มาร์ตินลูเตอร์ที่ไปโรมนะครับประเทศกันนะครับ 마르틴 루터는 신났습니다. ก็มาร์ตินลูเตอร์นี่เขาจะชื่นชมมากนะครับ 교황이 계신 로마에 내가 가다니 เพราะว่าเขามีโอ้อวดจงมองได้ที่ว่าเซเบนหาเป็นซันตาบาบาได้ 난 이제 거룩한 사람이 될 수가 있어. คือว่าเราเป็นที่เป็นคนที่เป็นบริสุทธิ์ 근데 로마에 가서 로마 신부들과 접촉을 하니까 และเขาไปที่เมืองโรมแล้วก็สัมผัสกับที่มีหลายคนที่นั่น 여전히 자신처럼 육신이었습니다. คือว่าเขาพบใจที่ไม่ต่างกันกับเขา
신령한 사람을 찾아보려고 했지만 찾아보지를 พ 못했습니다. ยายามหาเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ว่าไม่สามารถเจอได้ 전부 다 형식주의였습니다. คือว่าทุกอย่างที่เป็นแสดงออกที่ภายนอกเท่านั้น 로마에서 이제 그야말로 아무것도 얻지 못하고 고민하면서 집으로 돌아온 마리틴 루터는 เขาไม่มีอะไรจะได้รับที่เมืองโรมและกลับบ้าน 당신의 서재에서 오직 성경을 폈습니다. และเขาไปในห้องสมุดของเขาเปิดประคำไปรุ่นละครับ 로마서 이제 성경 읽다 로마서에 딱 도달하게 แล้ 됐습니다. วเขาอ่านไปเรื่อยๆถึงมาฉบับโรมนะครับ 복음에는 하나님의 의가 나타나서 ทีนี้เขาจะอ่านถึงที่ลงบทที่1ข้อ2นะครับคือเขาประเสริฐที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ล่วงหน้าโดยเพื่อศาสนาพยากรณ์ของพระองค์ในพระคัมภีร์บริสุทธิ์อันบริสุทธิ์ 믿음으로 믿음에 이르게 하나니 คือว่าความเชื่อเท่านั้นที่เราถึงไปความเชื่อนะครับ 기록된 바 오직 의는 믿음으로 말미암아 살리라. พระคัมภีร์มีบันทึกไว้ว่าคนชอบธรรมนั้นต้องความเชื่อ 이 말씀을 깨닫고요. เมื่อเขาเข้าใจเรื่องนี้แล้ว 무릎 닥쳤습니다. เขาจะตีให้เป็นเท้าของเขา 이게 하나님이 우리에게 준 복음이구나. นี่คือเป็นข้อเปอร์เซ็นต์ที่แท้จริงมาจากพระเจ้า 나의 의는 전부 육신이구나. ชอบธรรมของตนเป็นทุกอย่างเป็นเนื้อหนัง 이후에 마리틴 루터가 종교개혁을 단행한 것입니다. หลังจากเขาที่ปฏิรูปขึ้นในชีวิตของเขาปฏิรูปเป็น 그 마리틴 루터의 종교개혁의 표어가 바로 하나님의 의. 의는 믿음으로 말미암아 살리라는 것입니다. คือว่าเขามีให้สโลแกนของเขานั้นความชอบธรรมของพระเจ้าได้รับความโน้มคือความชอบธรรมของพระองค์เท่านั้น 사랑하는 ความ 여러분, เชื่อนี้เป็นความชอบธรรมของพระองค์เท่านั้น 여러분들이 이제 구원받고 하나님의 의를 얻은 자가 됐습니까? ท่านเป็นสวมพระคุณของพระองค์แล้วเป็นคนชอบธรรมได้หรือยังนะครับ 그러면 믿음으로 말미암아 사는 자가 될 것입니다. ถ้าเราทำได้แล้วนั้นเราเป็นการดำเนินชีวิตของเราเป็นความเชื่อ 신앙생활은 การดำเนินชีวิตในพระคริสต์นั้นนะครับ 이 하나님의 의를 깨닫기 전에는 너무너무 힘든 교회생활, 힘든 신앙생활을 했습니다. ก่อนถึงเข้าใจความชอบธรรมของพระเจ้านั้น แม้ว่าเป็นมาโบสถ์นะครับแต่ว่าไม่มีความสุข 교회 나가는 것도 너무나 힘들었어요. เมื่อไปโบสถ์ก็เป็นลำบากนะครับ 그런데 이제 여러분들 แต่วันนี้ 이 하나님의 의를 깨달은 이후에는요 เราเข้าใจเป็นความชอบธรรมของพระเจ้านั้น 신앙생활을 감사함으로 하게 되는 것입니다. เปลี่ยนแปลงไปเราขอบคุณพระเจ้า 기쁨으로 하는 것입니다. ก็เมื่อเราไม่ว่ารับใช้หรืออะไรก็ตามเป็นชื่นชมมากปีติดีด้วย 나의 신앙생활이 어렵고 힘든 이유는 ถ้าการดำเนินชีวิตในคงต้นที่ไม่มีการความสุขอะไรสำหรับรับใช้นะครับ 내가 하려고 했기 때문에 그래요. ฉันจะทำเอง 그러나 이제 하나님의 의를 깨닫고 나서는 เมื่อเราเข้าใจความชอบธรรมของพระเจ้านั้น 하나님이 내리시는 축복 안에서 하나님 주시는 은혜 안에서 우리가 사는 존재가 바뀌었기 때문에 เราเปลี่ยนแปลงไปความอวยพรมาจากพระเจ้าและพระคุณของพระองค์ 감사하는 삶을 살 수가 있는 เล 거예요. ยชีวิตของเรายอมรับทุกอย่างและขอบคุณพระเจ้า 모든 것이 은혜고 모든 것이 감사합니다. คือว่าทุกอย่างนั้นขอบคุณพระเจ้าและพระคุณของพระเจ้ายิ่งใหญ่ 그 고난 속에서도 감사가 나오는 แม้ 것입니다. เราลำบาก 자연을 봐도 감사가 나오는 แม้ 거예요. เรามองเห็นเป็นธรรมชาติ 이것이 구원입니다. นี่คือเป็นได้รับความรอดนะครับ 그럼 우리는 하나님의 의를 이제 삶 가운데 적용을 해 줄 알아야 됩니다. ดังนั้นเราต้องให้ความชอบธรรมของพระเจ้าให้กับของ
ใช่ของต้นนะครับ 반복적으로 말씀드리는데요. คือว่าเราพูดบ่อยๆว่า 하나님의 의를 얻기 위해서 내가 무엇인가 노력하게 애쓰는 것이 아니다 이런 คือ 말이에요. ว่าสิ่งที่ชีวิตของเราเพื่อพระเจ้าและพยายามของต้นไม่ใช่ 하나님 일방적으로 은혜를 베푸시는 คื 거예요. อนี่เป็นคือพระคุณที่มาจากโดยตรงไฟเดียวนะครับ 그래서 우리가 사는 존재로 바뀌어진 것입니다. เลยเราเปลี่ยนแปลงที่ชีวิตของเรานะครับ 하나님이 즉 예수님이 성육신하셔서 이 땅에 오신 목적이 무엇인지 아십니까? ทำไมพระเยซูสิ่งประชมและแสดงมาในโลกนะครับ 하나님의 의를 가지고 사람에 대해서 이 땅에 오신 것입니다. คือว่าความชอบธรรมของพระเจ้าอยู่ต่างน้องกับพระเยซูแต่พระเยซูเป็นมนุษย์แท้ด้วย 그분이 바로 구원자의 구원이신 예수 그리스도예요. คือเขาเป็นเราช่วยให้รอดเราคือพระเยซูนะครับ 그 놀라운 비밀을 깨달으라고 어제도 허윤옥 목회자님께서 목이 아프라고 설교를 한 겁니다. และเมื่อวานอาจารย์ที่บีกล่าวถึงเรื่องราวของพระเจ้านะครับ 이 그리스도의 영을 모시게 되면 ถ้าเรายอมรับเป็นวิญญาณของพระคริสต์นะครับ 하나님의 의가 동시에 내 안에 들어오는 것입니다. เช่นเดียวกันเวลาเดียวกัน 하나님의 의가 내 안에 ความชอบธรรมของพระเจ้า 동시에 들어오는 것입니다. มาด้วยกันในตัวเรา 다른 종교나 철학에는 ศาสนาอื่นนี้ 완전한 의 개념이 없습니다. ไม่มีการที่ความชอบธรรมของพระเจ้าที่สมบูรณ์นะครับ 다른 그 어떤 종교도 이제 예를 들어 불교식 윤회설이 있습니다. คือว่าที่มาเป็นสั่งสอนของศาสนาพุทธนะครับเป็นเวียนไปนะครับ 힌두교에도 윤회설이 ก็ 있습니다. แม้ว่าเป็นฮินดีก็เช่นเดียวกันนะครับ 힌두교인들이 왜 고생을 하고 삽니까? ทำไมพวกเชื่อฮินดีนะฮินดูนะครับก็เขาจะเป็นลำบากนะครับ 사후에 윤회에서 부자로 좋은 사람으로 태어나려고 고생하는 것입니다. เขาจะอยากให้เขาเป็นที่ดีกว่าปัจจุบันนี้นะครับ 근데 사람으로 태어나면 แต่เขาเกิดมาใน 여전히 그 사람도 육신이에요. เขาก็เป็นอยู่ใต้อำนาจของเนื้อหนังนะครับ 거기에는 구원이 없는 거예요. ที่นั้นจะไม่มีการความรอดนะครับ 윤회를 한 달 지나도 여전히 육신으로 แม้ 태어나요. เราจะมวนไปแล้วก็กลับมาโยนกลับก็เป็นอยู่ใต้อำนาจเนื้อหนังนะครับ 죄인으로 태어난다 이런 말입니다. คือความหมายว่าเขาเกิดจากความบาปนะครับ 그런데 하나님의 의가 우리 안에 들어오는 순간 ความชอบธรรมของพระเจ้ามาร่วมกับไหลกายตัวเรานะครับ 완전히 달라진 존재로 바뀌는 겁니다. เราเป็นไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ 하나님의 거룩한 자녀가 되는 것이고요. เราเป็นลูกของพระเจ้าที่บริสุทธิ์ 하나님 나라를 볼 수 있는 영안이 열리는 것입니다. เราจะเปิดตาวิญญาณที่เห็นอาณาจักรแห่งสวรรค์ได้ 이제는 영적 차원으로 우리가 바뀌어진 사람이 된 것입니다. และวันนี้เราจะเป็นผู้เรียนเปลี่ยนใหม่ที่ตามวิญญาณของพระเจ้าได้นะครับ 우리는 예수님 덕분에 의로운 사람이 됐고요. ก็เราเป็นคนชอบทำได้โดยพระเยซูนะครับ 이 하나님의 의를 행할 수 있는 그런 사람으로 바뀐 것입니다. เราสามารถแสดงออกความชอบธรรมได้นะครับ 이것이 성경에서 말하는 참 복음 이야기입니다. นี่คือเป็นพระคิดที่คุณที่แท้ของเรานะครับ 하나님이 예수님을 통해서 나에게 행하신 일을 믿게 될 때 เมื่อเราเชื่อพระเจ้าทำอะไรกับเรานะครับ 우리는 바뀌어진 존재, 바뀌어진 정체성을 갖게 되는 เมื่อเรา 것입니다. ได้เรื่องนี้แล้วเราจะเริ่มจะเป็นเปลี่ยนแปลงได้นะครับ 하나님의 능력이 나의 능력이 되고 คือว่าฤทธิ์ของพระเจ้านั้นเหมือนของเรานะครับ
하나님의 부여가 나의 부여가 되는 것입니다. คือว่าการที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้นเป็นของเราด้วย 하나님의 축복이 나의 축복이 되는 것입니다. การอวยพรของพระเจ้าคือว่าเป็นของเราด้วยนะครับ 그럼 우리가 어떤 삶을 살아야 ดัง 됩니까? นั้นเราจะควรจะทำอะไรต่อไปนะครับ 이걸 내가 내 삶에 적용하는 것입니다. คือว่าเราใช้ชีวิตที่เป็นเรื่องนี้เองนะครับ 하나님의 축복을 나에게 적용하는 거예요. 하나님이 다 주신 것입니다. 이미 주신 것입니다. พระเจ้าตรัสทานให้มาก่อนเราแล้วนะครับ 하나님의 은혜를 우리에게 다 베풀어 주신 것입니다. พระเจ้าประทานให้กับเราทั้งหลายทุกอย่างนะครับ 그래서 막 달라고 막 애절하게 하는 것이 성경적 원리가 아닙니다. คือว่าเราจะขอร้องพระเจ้าขอร้องพระเจ้าขอร้องพระเจ้านี่เป็นไม่ได้เป็นหลักคำสอนที่มาจากพระเจ้านะครับ 여기서 이제 잠깐 오해가 생길 수 있는데요. ถ้าเรื่องนี้อาจจะเข้าใจผิดได้นะครับ 우리가 기도하는 것은 เมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้านั้น 하나님이 주신 그 복음으로 말미암아 그 근거를 붙들고 기도하는 겁니다. คือเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าโดยพระเจ้ายอมรับเรานะครับ 그래서 우리가 이 콩캔에 왔을 때도 แม้เรามาขอนเก่งนะครับ 하나님 우리가 이분들에게 복음을 증가하기를 원합니다. เราอยากจะพยายามประกาศให้ครับพระพิธีของพระองค์ให้แก่คนไทย 그렇기 때문에 하나님께서 친히 공급해 주시고 계획하시고 인도해 주십시오. ขอพระองค์ทรงแผนการและประทานทุกอย่างที่มาจากพระองค์ 옛날에는 내가 열심히 해가지고 뭔가 노력해서 믿음이 성장하지 해주려고 했습니다. เมื่อก่อนเราจะความเชื่อที่ยืนมั่นโดยทั้งความพยายามของต้นนะครับ 그런데 기도 제목이 바뀌었다 이런 말입니다. แต่ขออธิษฐานที่เราเปลี่ยนแปลงมานะครับ ไม่ได้ใช้อ่านเก่านะครับ ไม่ได้ขอร้องอย่างเดียวนะครับ 네, 하나님이 우리에게 주신 의를 근거로 해서 이제 기도하는 자로 바뀐 것입니다. คือเราที่เกิดมาจากความเราที่มาจากความเชื่อที่มาจากพระเจ้านั้นเราอธิษฐานต่อกับพระเจ้านะครับ 하나님이 우리에게 약속한 그 근거를 그 말씀을 붙들고 기도하는 것입니다. เราจะให้ที่พระคำของพระเจ้าให้กับเราและอธิษฐานต่อกับพระเจ้านะครับไม่ได้เกี่ยวกับความต้องการของเรา เราจะอธิษฐานเพื่อพระเจ้าความต้องการของพระองค์นะครับโดยพระวจนะนะครับ 하나님의 의를 깨닫기 전에는 내가 뭔가 열심히 해서 하나님 마음을 감동시키려고 했습니다. คือเมื่อก่อนเรายังไม่ได้รับความรู้นั้น เราพยายามให้ที่เราโดนใจพระเจ้านะครับ 죄인은 아무리 노력해도 죄인입니다. คนบางนั้นแม้ว่าเราจากตรงนั้นหรือพยายามทำแต่เขามีฐานะที่เป็นคนบาป 그렇기 때문에 그리스도인은요 ดังนั้นชีวิตในคริสเตียนนั้น 하나님의 은혜로만 사는 것입니다. โดยพระคุณของพระองค์เท่านั้น 하나님이 약속한 근거를 붙들고 하나님이 우리에게 이렇게 해주시겠다. 그 약속한 근거를 붙들고 기도하는 겁니다. เราอธิษฐานกับพระเจ้าโดยที่กำหนดจากพระเจ้านะครับ 여기에는 나를 위한 것이 아니라 คืนนี้ไม่ใช่เพื่อเรานะครับ 죄인들이나 어려운 분들이나 다른 분들을 위해서 그 이타적인 사람이라 그러거든요. 그 사람으로 바뀌게 되는 것입니다. เราที่ไม่ได้ขอร้องใช่จำเป็นของเรานะครับ เราอธิษฐานกับพระเจ้าที่เป็นคนหนึ่งต่อไปนะครับ 이미 하나님의 의가 저와 여러분들 안에 이미 임한 ควา 것입니다. มชอบธรรมของพระเจ้าของท่านและข้าพเจ้ามาถึงแล้ว 하나님이 보실 때 저와 여러분들은 더 이상 죄인이 아니고 의인으로 완전한 자로 보는 것입니다. พระเจ้าใส่พระเนตรของพระองค์เห็นเราว่าเราเป็นคนที่สมบูรณ์นะครับ 그렇기 때문에
나의 노력과 애씀을 배제하고 ดังนั้นชีวิตของเราเรื่องนี้โยกเว้นไปแล้ว 주님의 은혜 안에 거하는 것입니다. เราดำรงกับพระคุณของพระองค์ 주님이 행하신 사랑 그 힘으로 살아가는 거예요. ชีวิตของเราที่การต่อสู้ที่พลังที่มาจากพระเจ้า 그 감사함으로 우리가 섬기고 헌신하는 것입니다. เราจะถวายได้รับใช้นั้นมีขอบคุณพระเจ้านะครับ 감사합니다. ขอบคุณมากครับ